แกต้องหยิบให้ฉันแล้วฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคิวชาแนลวันนี้ก็จะมาสอนทำเควสบ้านริมทะเลนะตอนนี้เราก็มีบ้าน2 ชั้น แล้วก็จะมีชั้นใต้ดินนะฮ่าฮ่าเตียงนอนเตียงนอนให้มันนอนดิว่าน้ำก็ลงได้นะช้าแล้วพ่อแม่อยู่ไหนโอ้โหนั่งอยู่ตรงนี้ทั้ง2 คนเลยก็จะมาทำเควสบ้านริมทะเลใช่ไหมอันดับแรกก็กดที่เมกาซีนอันที่2ฝั่งซ้ายกดที่เมกาซีนอันที่2ฝั่งซ้ายโอเคกดไปเลย กดที่คอมพิวเตอร์นะคะคอมพิวเตอร์อันที่3ไหนว่าคอมเดี๋ยวกดที่คอมอันพิวเตอร์อันที่3คอมอันนี้เด็กนอนไหมนอนไปกดที่คอมพิวเตอร์อันที่3เว้ยทีวีนี่คอมพิวเตอร์อันที่3นี่นะอันนี้ที่สีขาวๆเดี๋ยวนะบางอันมันก็ไม่แน่นอนใช่บางอันมันเกิดไม่แน่นอนนะจ๊ะโอเคกดที่คอมพิวเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมก็กดที่โทรศัพท์จ้ากดที่โทรศัพท์บ้านเรามีโทรศัพท์ไหมบ้านใครไม่มีโทรศัพท์นี่ถือโบราณชิบหายเลยนะอันนี้มันอาหารหมากับแมวไม่ใช่อาหารหมาบ้านหลังนี้ไม่มีโทรศัพท์หรอจ๊ะไม่ทั่วหรือเปล่าจ๊ะอันนั้นคืออะไรนะอันนั้นคือไฟเหรอลืมไปว่าบ้านหลังนี้มันไม่มีโทรศัพท์อยู่แล้วเป็นบ้านแวมไพร์คุณบ้านั่งอยู่ด้วยนะจ๊ะ ไม่ใช่แหละโอเคค่ะแล้วก็กดที่โทรศัพท์นะคะโทรศัพท์อันที่กดที่โทรศัพท์อันที่3อันนี้ที่3กดที่ทีวีอันที่2เดี๋ยวนะกดที่ทีวีอันที่2ฝั่งขวาฝั่งนี้เลยมีเควสในการดูนะคะก็คิมก็ดูในนั่นมาก็มาสอนทุกคนมันก็แล้วก็ กดที่เครื่องทำกาแฟอันที่2คือเครื่องทำกาแฟเนี่ยในห้องครัวแล้วนะห้องครัวเรียกว่าเมื่อคืนนอนดึกอันนี้อันนี้ว่าวะอันนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะก็แสดงว่ามันไม่มี
านใครอ่ะ บ้านเดี๋ยวให้มาทำอาหารดีกว่าแล้วนี่เป็นคนกดมันถูกละโอเคค่ะแล้วก็เขาบอกว่าให้กดที่เครื่องทำกาแฟนะคะ อันนี้อันนี้ แบมโตมาต้องหล่อแน่ๆเลย กดที่เครื่องทำกาแฟ เหมือนโรเซ่ใช่ไหมโรเซ่โตมาก็ต้องสวยนี่นะคะแล้วก็เขาบอกว่า ไปสวนสาธารณะนะจ๊ะก็ต้องไป ไปหาไก่ ไปหาไก่ ชุบเดี๋ยวตามกินอันนี้เควสเด็ก แกไม่เปิดร้าน อัน เล นี้ ย เควสเด็กวัยเรียนนะคะ แต่อันนั้นเป็นเควสแบบเด็กโต ฉันน่ะเปิดจนหมดแล้ว อันนี้ผับ เมืองฉันสวยมากฉันเปิดจนเกลี้ยงเลย เนี่ยเปิดพวกเนี้ยแล้วฉันก็สร้าง มันยังไม่เปิด ทำไม บางอันมันมีเควสเรายังไม่เปิดก็เสิร์ชจ้ะกดเข้าไปที่สวนสาธารณะนะจ๊ะ ใช่ โอเค เขาเปิดมาแล้ว เนี่ยเรียกคนหนึ่งมา แล้วก็อีจูเตโมกิกะฮิชาปิกะปุ๊บ หน้าเผาพาคิ กดตรงนี้นะคะ ห้องเงอป้าหนูไปเป็นโลตัสหรือบิ๊กซีวะ อันนี้มะอันนี้ ทีมป้าพรุ่งนี้ป้าหนูไปโลตัสหรือบิ๊กซี แล้วก็กดอันนี้ ไม่รู้ แต่เขาจะไปใช่ไหม ทำพายฟักทองแล้วก็กลับบ้านไปพายฟักทอง พี่เนยไปไหนวะ ไม่รู้ทำพายฟักทองนะคะ ก็กดตรง เจ้า นี้ ของ ค่ะ ช่องพูดไม่ชัด พายฟักทองจ้ะ พายฟักทองพายฟักเธอก ดที่อ่างล้างมือ แล้วก็กดที่อ่างล้างมืออันนี้ค่ะ เสียงดังทำเพื่อ แล้วก็เราจะต้องออกไปตรงนี้นะคะ ไปสร้างร้านตรงนี้ค่ะ สร้างร้านนี้ต้องใช้1 คนแล้วก็มีโอเคแล้วก็ให้ซิมคนหนึ่งเนี่ยกดทำงานแล้วจะ ฉันสร้างไปแล้วว่าฉันสร้างไปหมดแล้วจะเป็นไรไหม ไม่เป็นไรหรอกแล้วก็กดที่สเตอริโอนะคะทุกคนสเตอริโอก็คือลำโพงนั่นแหละค่ะสเตอริโอในสเตอริโอนี่ไงนี่กดที่สเตอริโออันที่1อันนี้ปะถ้าพิมพ์จำไม่ผิดอันนี้ก็ครบ100แล้วนะคะก็อันนี้เป็นสร้างสะพานไปก่อนนะ นะ วันนี้สร้างสะพานไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ